สวัสดีครับวันนี้เราไปตรวจสภาพอากาศในบ้านเรากันบ้างนะครับบ้านเราในช่วงนี้อาจมีร่องมรสุมพัดผ่านเข้ามาในประเทศเกือบทั่วทุกภาคอาจมีฝนตกหนักในบางพื้นที่เนื่องด้วยอิทธิพลของพายุที่ชื่อว่า18ที่ก่อตัวขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกเจ้าพายุตัวนี้ได้ก่อตัวขึ้นเป็นบริเวณกว้างมีความเร็วลมที่รุนแรงและได้เคลื่อนตัวไปทางประเทศญี่ปุ่นส่งผลกระทบให้กับประเทศของเราเป็นร่องมรสุมที่ถูกพายุลูกนี้ดึงดูดกลุ่มก้อนเมฆมารวมตัวกันและส่งผลให้ประเทศไทยเราอาจมีฝนตกหนักในบางพื้นที่จากภาพกราฟิกที่มีสีทึบฝนอาจจะตกหนักในบริเวณนั้นเช่นภาคอีสานตอนล่างตกหนักที่จังหวัดสุรินทร์101อุบลราชธานีอำนาจเจริญและภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ในบางพื้นที่ครับสำหรับวันนี้ผมก็มีข่าวมาบอกให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยได้รับทราบถึงผลกระทบจากพายุที่ชื่อว่า18ให้ทุกท่านได้รับทราบเกี่ยวกับสภาพอากาศและการใช้ชีวิตประจำวันไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีมีความสุขครับมืดตึ๊บเลยครับทางโน้นสว่างหน่อย